สวัสดีค่ะทุกคนมาวันนี้เมนูนึ่งปลาเจียวบองทำไว้แต่เมื่อเช้าจริงๆนี่เป็นข้าวเช้านะแต่ตอนนี้กินเป็นข้าวเย็นแล้วนะคะ5:30ออกไปข้างนอกทั้งวันข้าวเหนียวเหลือๆจ้ามีทั้งผักสดแล้วก็ผักนึ่งมีแค่นี้นะจ๊ะคุยเลยซอสเอาช้อนไปวางไว้นู่นลืมหอมใบมะกรูดฝนตกทั้งวันจ้ะวันเนี้ยรู้สึกตัวว่ามีฝนตั้งแต่ตี 3:30แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มันตกกี่โมงฟักแมวแบบดิบหวานให้พี่คนไทยเขากินลองกินวันนี้ก็เห็นทำเล็บยาวหน่อยคิดซะมั้งนิวเยียร์เนาะทำนิดนึงข้าวเย็นแล้วอุ่นแล้วอุ่นอีกอุตส่าห์ว่าปิดประตูไม่ให้แมงวันเข้าลืมปิดหน้าต่างยังร้อนอยู่เดี๋ยวก่อนนะ อ
นึกอะไรหมักซีอิ๊วแล้วพี่แค่นั้นอิ่มข้าวอิ่มไปแล้วจ้ะคาบหน้า อิ่มข้าวเหนียวจุกสวัสดีค่ะ